ต้องเว้นไว้ไงอ๋อรู้เหรอรู้สิให้มันเข้าพอดีเพราะว่าก็ว่าเราไม่ได้นะเออเว้นดูมันก็เว้นดูมันสำเนียงกรุงเทพเราก็เลยแล้วเราจะไปกินข้าวกลางวันที่ไหนก็นี่คอโรตีด้วยอะไรตรงนี้ชุมพรไงเหมือนเดิมหรือสุราษฎร์ฝาแฝดเหรอฝาแฝดถ้าตอนนี้ถึงจะถึงไหนก่อนที่จะกินข้าวกลางวันสุดแย่มันบอกว่ามีอะไรกินที่ไหนวะนะ